หลายคนนะคะคงได้ยินคำว่าจตุรงคโชคทั้ง4นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างและใช้ได้จริงหรือเปล่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะอย่างที่เกริ่นไปค่ะว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องจตุรงคโชคนะคะคือจริงๆเราก็เคยทำเรื่องนี้ไปแล้วนะแต่ว่าไม่ได้มาเจาะลึกว่าแบบแต่ละอันคืออะไรแล้วใช้ยังไงต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วว่ามนุษย์อ่ะไม่ค่อยมีคนรู้จักคำนี้หรอกจตุรงคโชคมันคือ4อย่างที่จะเอาไว้ช่วยเหลือมนุษย์ที่คนโบราณเขาจะบอกนะคะอันแรกก็คือชื่อนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงเงี้ยเหรอคะจริงๆแล้วต้องพูดว่าด้วยความที่จตุรงคโชคมันมีมาเป็นพันปีเนาะในอดีตมันไม่มีนามสกุลใช่มันมีแต่ชื่อนะคะดังนั้นเนี่ยชื่อจึงสำคัญที่สุดนะคะโดยปกติถ้าเราจะสังเกตอ่ะเราจะได้ยินคนโบราณเขาจะไม่เรียกชื่อกันเลยเขาจะเรียกลูกอีใช่ก็บอกว่าลูกแม่แป้นลูกเยปุ๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะไม่มีพูดชื่อไอ้กัสนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้พูดเลยเพราะว่าถ้าใครรู้ชื่อนะคะเขาสามารถเอาไปทำของหรือทำอะไรได้นะคะต้องบอกว่าจตุรงคโชคเอาไว้ช่วยแต่เอาไว้ทำลายด้วยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยน่ากลัวมากแล้วมาบอกนะเลยว่าปัจจุบันนี้ชื่อตั้งยากมากคือตอนนี้ที่เข้าไปดูเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ว่าบางทีก็ปวดหัวเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตนะมันรับตั้งชื่อกันเยอะมากแต่จริงๆแล้วอ่ะเราจะสังเกตว่าก็จะเห็นว่ามาตั้งชื่อไม่เหมือนคนอื่นใช่นะคะเวลาที่ใช้ด้วยใช่เวลาเราดูอะค่ะเราจะต้องดูด้วยว่าธาตุอะไรก่อกำเนิดเด็กคนนี้เขาขาดอะไรอุปนิสัยเขายกตัวอย่างเช่นเขาเป็นเด็กไม่มีความมั่นใจในตัวเองเราจะต้องเพิ่มอะไรให้เขามีความมั่นใจในตัวเองเด็กคนนี้จะโดนเพื่อนโกงด้วยดวงของเขาจะโดนเพื่อนโกงทำยังไงให้เขารอดพ้นคำว่ารอดพ้นไม่ได้วิ่งหนีแต่เป็นการเผชิญกับมันอย่างมีสติคือมันก็ต้องขัดเกลาเด็กคนนี้ตั้งแต่เขาเกิดดังนั้นเนี่ยถ้าจะจำได้นนกับกัสเนี่ยนนกับกันเนี่ยมาเปลี่ยนชื่อหลังจากที่โตแล้วเพราะว่าตอนแรกที่นนกับกันเกิดอะอภอตั้งให้แล้วหม่าม้าก็ไม่พูดอะไรเพราะหม่าม้ามองว่าเจ้าชะตาหรือบุคคลผู้นั้นต้องเป็นคนอนุญาตใช่ซึ่งประมาณสัก10 กว่าขวบนนกับกันมีความคิดเองละใช่นนกับกันก็เดินมาบอกว่าหม่าม้าตั้งชื่อให้หน่อยนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่ตั้งเนี่ยถ้ากัสจะจำได้กัสจะเห็นเลยว่าน้องกันไม่เรียนหนังสือเลยตอนนู้นเรียนไม่รู้เรื่องด้วยจำได้ใช่ป่ะแต่พอเปลี่ยนชื่อน้องกันก็เริ่มเรียนหนังสือรู้เรื่องคือเวลาเราดูเราจะต้องดูข้อได้ข้อเสียของเด็กคนนั้นอย่างถ่องแท้และเราถึงจะเปลี่ยนตามช่วงอายุเพราะในความเป็นจริงเนี่ยตัวอักษรแต่ละตัวจะบ่งบอกช่วงอายุด้วยถูกไหมอย่างที่มาสอนการแต่คนปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครดูแบบนี้เขาดูแค่ว่าชื่อสวยหรือเปล่าเลขดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรลักษมีว่าความหมายดีหรือแบบนภาผ่องนภาคือแบบเขาจะเอาชื่อที่แบบชื่อมันสวยใช่ฟังแล้วแต่ต้องบอกว่าประชาชนหรือคนในยุคปัจจุบันเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ชื่อดีมาเรียกได้ว่าน้อยแทบจะไม่ถึง 10% เลยเพราะอะไรรู้ว่าเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูในสมัยก่อนเราจะต้องยอมรับว่าวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยใช่มันเป็นบาลีสันสกฤตหรือภาษามคธภาษาอะไรพวกนี้ภาษาโบราณซึ่งเราจะจำได้ว่าเวลาเราไปอ่านพุทธประวัติเราจะเจอชื่อแบบยาวเป็นวาเลยเหมือนชื่อแม่กัสที่มาตั้งให้นฤปตาชนมันแทบจะแบบต้องเต็มเพราะอะไรเพราะมันจะต้องแก้ช่วงคือมันยาวแล้วมันต้องแก้ชีวิตเขาจริงๆก็จะสังเกตว่ามาเปลี่ยนชื่อแม่เราต้องยอมรับว่าตอนมาเจอแม่เราไม่ได้มีฐานะใช่แต่พอมาเปลี่ยนชื่อปุ๊บไม่น่าเกิน2 ปีป่ะ2 หรือ 3 ปีก็คือมีบ้านมีอะไรเลยนึกออกมาปัจจุบันก็ขับรถเบนซ์เนาะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะชีวิตก็คือต้องบอกว่าเวลาบอกว่าเปลี่ยนม้าจำได้เลยมาเคยเปลี่ยนชื่อให้หมอดินเขาคุยกับม้าถึงขนาดว่าไอ้ที่ผมเคยชอบกินผมไม่ชอบกินไปแล้วชอบมันเปลี่ยนคือทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยคือต้องบอกว่าเวลาเปลี่ยนชื่อมันต้องเปลี่ยนได้เบอร์นั้นนึกออกมาแต่โดยปกติแล้วปัจจุบันเนี้ยเราจะไปติดว่าต่อให้มาตั้งให้ทำไมมาถึงเลิกตั้งชื่อคนเพราะว่า
ตั้งให้เนี่ยไปถึงเขตก็ไม่เปลี่ยนให้คือต้องบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนกฎหมายมาเมื่อไม่เกิน5 ปีนี้แหละคือแต่ก่อนเนี่ยเราเอาอะไรไปตั้งที่เขตเนี่ยแล้วก็แบบมีหลักฐานว่ามันอ่านว่าอย่างนี้ค่ะความหมายประมาณนี้ค่ะเขาก็ให้แต่เดี๋ยวนี้นะต้องมีคำนี้ในพจนานุกรมนะสักอย่างของการกับม้าบางทีเราเล่นคำอย่างคำว่าเวลาอย่างเงี้ยเราคนปกติก็จะสระเอวอแหวนเราลิงสระอาใช่ไหมแต่เราใช้รอจุฬามาเพราะเราอยากได้เลขนั้นตัวอักษรนั้นแล้วก็แบบมันพ้องเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกไม่มีในพจนานุกรมก็กลับมาก็แบบเฮียตั้งให้ไปแล้วพอไม่ได้คนก็เสียตังค์เปล่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่สามารถไปเซ็นอนุญาตที่เขตได้จริงๆต่อให้คนพูดว่าโอ๊ยฉันยังเปลี่ยนได้อยู่เลยแต่มันแล้วแต่เขตไงถ้าคุณแจ็คพอตเจอเจ้าหน้าที่หรือแจ็คพอตไปสำนักงานเขตอย่างเงี้ยมันก็คือต้องบอกว่าจริงๆถามว่าอาก้าพูดอย่างนี้อาจจะโดนใครตบแต่ว่าพูดได้เลยว่าปัจจุบันไม่เคยเจอใครตั้งชื่อแล้วได้ผลนะคะก็ต้องบอกว่าไม่เห็นจริงนะคะตัวต่อไปนะในจตุรงคโชคนะคะชื่อเสร็จปุ๊บก็คือที่อยู่อาศัยก็คือบ้านเลขที่ฮวงจุ้ยใช่ไหมคะฮวงจุ้ยบ้านเลขที่อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าน่าจะพูดมาตลอดเวลาแล้วใช่อันที่3ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะคะก็คืออัญมณีอัญมณีนี่เราช่วยได้เพราะว่าแล้วก็ทำนั่นคือเหตุผลที่ทำไม10 นิ้วมันให้ความหมายไม่เหมือนกันวิธีการใส่นิ้วแต่ละนิ้วให้ความหมายไม่เหมือนกันอัญมณีที่เราเลือกใช้ไม่เหมือนกันและตำแหน่งก็ไม่เหมือนกันนะคะต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือแต่เวลาสร้อยข้อเท้าก็มีเวลาพูดถึงอัญมณีต้องพูดถึงซิมโบลิกหรือสัญลักษณ์รูปทรงเพราะว่าใช่รูปทรงสีทุกอย่างมีผลหมดนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าโอ๊ยฉันนึกอยากจะใส่ก็ใส่คือต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์นะคะเราจะเห็นเลยว่าอัญมณีหรือว่าเครื่องประดับทุกชิ้นของสมัยก่อนจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องประดับนะคะถ้าไม่ส่งเสริมทางสงครามก็ต้องส่งเสริมทางฐานะหรือว่าการทำงานใช่โดยปกติพื้นฐานสมัยก่อนอัญมณีทุกอันจะต้องแฝงอาคมเช่นเป็นอัญมณีที่แช่อยู่ในน้ำรับพลังพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือหรือว่ามีการสลักอาคมลงไปในนั้นทีนี้อันสุดท้ายเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยคิดถึงเลยเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มเนี่ยเหรอใช่เสื้อผ้ายกตัวอย่างเช่นทุกวันเลยนะแต่สมัยก่อนเขาใส่แค่สบายกับกระโปรงเขาถึงเปลี่ยนไงไม่เห็นหรอเปลี่ยนที่เขาใส่สีตามวันในวันที่เคยใช่เห็นอยู่แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ได้แค่เมืองไทยนะต่างประเทศเขาก็มีถ้าเราไปอ่านประวัติศาสตร์เราจะเจอเลยว่าเขามีการใช้สีรู้จักคำว่าเมนดาราปะเคยได้ยินคำว่าแมนดาล่าป่ะคุณอยู่แมนดาล่าก็คือทางทิเบตเขาก็จะคนปัจจุบันจะเข้าใจว่าแมนดาล่าคือการที่เอาหินโรยแล้วเป็นรูปแล้วก็ปัดออกแล้วก็ทำใหม่คือจริงๆมันคือการทำสมาธิแต่จริงๆแล้วมันคือการใช้อิทธิพลของสีในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ทีนี้เสื้อผ้าในสมัยก่อนเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้สีและเป็นสีจากธรรมชาติด้วยต้องบอกว่าในสมัยก่อนยกตัวอย่างนะคะสีม่วงเนี้ยสีม่วงเป็นสีที่ถ้ามึงไม่ใช่ชนชั้นสูงใช้ไม่ได้ใช่เพราะว่าสกัดเพราะว่าสกัดหายากนะคะแล้วก็มีสีแดงนะคะสีเหลืองนะคะโดยปกติส่วนใหญ่แม่สีนะคะหรือเราเรียกว่าแม่ธาตุจะเป็นสีที่เขาไม่อนุญาตให้ประชาชนคนธรรมดาใช้นะคะทีนี้พอมาเป็นเสื้อผ้าเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ถ้าการอ่านนิยายจีนก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่คำว่าเสื้อผ้าเช่นผ้าไหมฟ้าผ้าอะไรอย่างเงี้ยหิมะละลายดอกอะไรก็ว่าไปคือต้องบอกว่าก็ต้องรู้ว่าเสื้อผ้าเป็นอีกหนึ่งอันนี่ก็คือ4จตุรงคโชคที่สำคัญสำหรับมนุษย์แต่มนุษย์หลงลืมแล้วก็ไม่ได้ใช้มันเลยเพราะจริงๆในจตุรงคโชคทั้ง4เนี่ยหนูว่าคนจะรู้จักแค่อัญมณีก็คือแบบแหวนนพเก้าคนคิดว่าถ้ามีแหวนนพเก้านี่คือครบแล้วแต่จริงๆแหวนนพเก้าไม่ดีนะอ้าวสวยละ คือต้องบอกว่าเวลาเราซื้อแหวนนพเก้าเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าคนที่จะใส่แหวนนพเก้าได้คือคนที่ต้องยอมรับว่ากูพอใจสิ่งที่กูเป็นเพราะมันมีครบทุกท่าที่มันมีครบทุกท่ามันคือการบาลานซ์บาลานซ์ก็คือกูพอใจกับสิ่งที่กูมีแต่คนส่วนมากคือแหวนนพเก้าเขาแบบอยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะดีขึ้นกว่านี้ก็ถ้ามึงจนอยู่แล้วมึงมีแหวนนพเก้ามึงก็จนเท่านั้นนะก็ใครที่มีอยู่นะคะถ้าสมมติว่าคุณโอเคกับตอนนี้แล้วคุณก็ใส่ต่อไปนะคะแต่ถ้าคุณไม่โอเคคุณก็อาจจะไปถอดอัญมณี เอาไปดำอย่างอื่นนะคะ